พี่น้องมายามเบ็ดครับพี่น้องหลังนี่ว่าแม่นเอาเลยติเป็นกลมๆเอาแล้วครับเอาแล้วเอาใส่สวยครับนี่ปลาคอครับพี่น้องเหยื่อเฉียดใส่สวยๆเลยเบ็ดหลังนั่นครับพี่น้องเรียบร้อยปลาคอใส่สวยอีกแล้วครับนี่มาอีกแล้